สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนค่ะมาทำเมนูที่เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะนั่นก็คือเมนูนมเหนียวนั่นเองค่ะหลายๆคนคงรู้จักกันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนจากนมเหนียวแบบธรรมดาให้มันออกแบบแนวไทยๆนิดนึงนะคะนั่นก็คือนมเหนียวใบเตยนมสดนั่นเองค่ะหน้าตาจะออกมาแบบไหนจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะต้องติดตามชมค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูนมเหนียวใบเตยนมสดนมสดรสจืดนมข้นหวานน้ำใบเตยแป้งข้าวโพดและสุดท้ายน้ำแข็งค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกของเมนูนมเหนียวใบเตยนมสดกันนะคะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่นมข้นหวานนะคะลงไปในหม้อค่ะเมนูนี้ก็จะใช้แบบนมข้นหวานเยอะนิดนึงนะคะไม่นิดหรอกค่ะก็เยอะอยู่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะตอนนี้นะคะเรายังจะไม่เปิดเตานะคะเดี๋ยวเราจะคนตัวนมกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วถึงจะเปิดเตาเพราะว่าถ้าสมมติเราเปิดเตาเลยเนี่ยแป้งมันจะสุกแล้วมันก็จะแบบเป็นก้อนๆนะคะเนื้อไม่เนียนเลยอันนี้นะคะยังใช้เป็นสูตรที่แบบไม่ใช้แบะแซนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆที่บ้านมีแบะแซอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้แทนกันได้เหมือนกันนะคะแค่เปลี่ยนจากแป้งข้าวโพดเป็นแบะแซแค่นั้นเองเมื่อแป้งข้าวโพดนะคะเข้ากันดีแล้วเราก็เปิดไฟได้เลยค่ะใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะให้ตัวนมข้นของเรานะคะมีความเหนียวแล้วก็ข้นขึ้นค่ะตอนนี้นะคะก็เหนียวแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวน้ำใบเตยนะคะที่เราคั้นเอาไว้แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะอันนี้ใช้เป็นน้ำใบเตยแบบที่เราเอามาปั่นเองมาคั้นเองนะคะสีมันก็จะไม่ได้เข้มเหมือนน้ำใบเตยแบบที่ใช้จากสีผสมอาหารนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะหลังจากที่เรากวนนมเหนียวเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเตรียมน้ำแข็งนะคะมาใส่แก้วค่ะแล้วก็นำนมสดรสจืดนะคะเทใส่ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็นำนมเหนียวค่ะที่เรากวนเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะเทใส่ลงไปเลยโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวลาทานนะคะก็ให้หาหลอดนะคะมาคนๆนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่านมกับตัวนมเหนียวนะคะจะได้เข้ากันค่ะจะได้มีความหวานเท่าๆกันนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนมเหนียวใบเตยนมสดของเราค่ะสำหรับหน้าร้อนนี้นะคะถ้าหากเพื่อนๆนะคะยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีเมนูนี้นะคะก็แนะนำเลยค่ะสามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ